เอ่ยถึงชื่อวง Red Wim นะครับแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นแฟนของวงนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีว่าพวกเขานั้นมีผลงานเพลงเจ๋งๆมากมายครับโดยเฉพาะเพลงประกอบหนังอนิเมะต่างๆโดยเฉพาะหนังของคุณมาโคโตะชินไคอย่างคิเมโนะนาวะหรือ Your Name นะครับหรือว่าจะเป็น Weathering with You หรือว่า Suzume ที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็ได้รับรางวัลมากมายในฐานะของการทำเพลงประกอบที่เข้ากับภาพยนตร์แล้วก็ขับพลังของภาพยนตร์นั้นออกมาได้อย่างดีสุดๆจนถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเจ้าพ่อเพลงประกอบของญี่ปุ่นแต่จะเชื่อหรือไม่ครับว่ากับงานตัวล่าสุดที่ออกมาในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเช้าที่จะต้องได้ยินกันแทบทุกวันในญี่ปุ่นนั้นมันเป็นผลงานของ Red Wim ที่ถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากชาวญี่ปุ่นว่ามันไม่เข้ากับละครเอาซะเลยไม่เกี่ยวว่าวงจะดังมาแค่ไหนแต่ไม่เข้าก็คือไม่เข้าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรกันขึ้นวันนี้เราจะมาติดตามดราม่าเรื่องนี้กันนะครับทามาโมโนะเพลงที่เข้าใจยากมากเกินไปจนถูกวิจารณ์ว่าไม่เข้ากับละครอันปังสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้ก็มาดูเรื่องดราม่าแปลกๆที่เกิดขึ้นในวงการเพลงญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะครับคือสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามวงการละครญี่ปุ่นนะก็ต้องขอเกริ่นให้ฟังก่อนว่าช่อง NHK ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีรายการละครเช้านะครับที่ฉายติดต่อกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 1961 นู่นเลยโดยจะฉายเป็นตอนสั้นๆประมาณ 5-20 นาทีในตอนเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เรียกกันว่าอาซาโดระหรือว่าละครเช้านี่แหละนะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นรายการที่เห็นกันได้แทบทุกวันแม้จะเป็นตอนสั้นๆก็ตามนะครับที่สำคัญก็คือผู้ทำเพลงประกอบละครอาซาโดระแต่ละเรื่องเนี่ยก็มักจะได้รับการโปรโมทในงานขาวแดงตอนสิ้นปีอีกด้วยซึ่งหลังจากเรื่องที่แล้วครับเรื่องโอมุสุบิที่นำแสดงโดยฮาชิโมโตะคันนะฉายจบไปเมื่อปลายเดือนมีนาคมแล้วก็ทำเรตติ้งค่อนข้างแย่เอาไว้นะครับพูดตรงๆก็คือแย่ที่สุดตั้งแต่มีอาซาโดระมานั่นแหละซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ายุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปด้วยเนาะและเรื่องที่เข้ามารับไม้ต่อภายใต้ความกดดันของเรตติ้งจากเรื่องโอมุสุบินั้นก็คือเรื่องอันปังเรื่องนี้นั่นเองครับซึ่งเรื่องอันปังเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของคุณทาคาชิยานาเซะผู้แต่งเรื่องที่ทุกคนรู้จักกันดีครับอันปังแมนนั่นเองครับแต่ว่าเรื่องนี้มันจะค่อนข้างเน้นประเด็นไปที่ตัวภรรยาของเขาอย่างคุณโนบุโฮมัสึเรียกว่าอันปังแมนมันเป็นมังงะแล้วก็อนิเมะที่คนญี่ปุ่นไม่มีใครไม่รู้จักนะครับหลายๆคนก็เลยคาดเดากันว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องที่ย่อยง่ายเข้าใจง่ายเช่นเดียวกับเพลงประกอบครับหลายๆคนก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นเพลงง่ายๆน่ารักเหมือนกับเพลงอันปังแมนที่เป็นเพลงมาร์ชแบบนี้เฮ้ยมันต้องเหมาะกับการแบบออกกำลังกายยามเช้าแน่ๆนะครับแต่พอมีการเปิดเผยผู้ทำเพลงประกอบของเรื่องอันปังออกมาก็มีกันเล็กน้อยเพราะว่าเป็นชื่อของวงเจ้าพ่อเพลงประกอบอย่าง Red Wim นั่นเองครับก็เลยเอาคนอึ้งไปเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วเพลงประกอบมันจะออกมาเป็นแนวไหนกันแน่ Red Wim จะยอมมาทำเพลงมาร์ชเด็กๆไหมนะหลายๆคนก็เรียกว่าตื่นเต้นรอดูในตอนแรกนะครับตัวคุณโนดะนักร้องนำแล้วก็ผู้แต่งเพลงของวง Red Wim นั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง NHK ในตอนก่อนที่เรื่องนี้จะออนแอร์ว่าผมอ่านบทละครนี้แล้วก็ยิ่งรู้สึกชอบตัวละครอันปังแมนมากขึ้นผมได้แต่สงสัยว่าเพลงแบบไหนกันนะถึงจะเหมาะสมกับการประกอบเรื่องนี้ผมตั้งใจที่จะทำเพลงที่มีชีวิตชีวามีความท้าทายและการผจญภัยผมมีความสุขและเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมเดินทางไปกับอันปังถึงครึ่งปีครับหมายถึงว่าละครนี้มันจะออนแอร์ติดต่อกันไปทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เป็นเวลาครึ่งปีนะครับแล้วคนแรกที่ชิงออกมาชมเพลงนี้ก่อนเลยก็คือมิโอะอิมาดะครับนางเอกของเรื่องที่บอกว่าโอ้โหเธอยิ่งฟังเพลงนี้มากขึ้นก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเข้ากับโลกทัศน์ของอันปังมากขึ้นและเธอก็จะรู้สึกดีใจและเธอนั้นสามารถทำให้เช้าวันใหม่ของทุกคนนั้นสดใสขึ้นได้แม้เพียงเล็กน้อยก็ตามเรียกว่าก่อนจะออนแอร์ก็คือสัมภาษณ์กันชื่นมื่นเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าประเด็นดราม่านี้ก็มาทันทีตั้งแต่ออนแอร์เทปแรกครับเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยว่ากันว่าไม่ได้มีปัญหานะคือผมยังไม่ได้ดูนะครับแต่สิ่งที่ดูเหมือนจะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุดก็คือเจ้าเพลงประกอบนี่แหละครับคือผมอาจจะเปิดเพลงประกอบให้ฟังหมดไม่ได้นะเดี๋ยวคลิปบินนะครับแต่ว่าเพลงประกอบนั้นก็ประมาณนี้ครับณตอนนี้ยังไม่มีการปล่อยตัวเต็มออกมาจากทาง Red Wim นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าจะปล่อยออกมาในวันที่18เมษายนก่อนหลังจากนี้ไม่กี่วันนะครับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงทามาโมโนะซึ่งแปลว่าของขวัญ นั่นเองนะครับซึ่งณขณะที่ผมทำคลิปอยู่นี้ตัวเต็มยังไม่ออกมาพวกเนื้อเพลงคำแปลอะไรต่างๆก็ยังไม่มีออกมาทั้งนั้นนะครับจะทำความเข้าใจในเพลงนี้ได้ก็แค่ที่เขาฉายในเพลงตอนเปิดละครเท่านั้นครับผมก็พยายามทำความเข้าใจกับมันแล้วแต่ว่าก็จัดว่ายากในการทำความเข้าใจอยู่นะเนื้อหาของเพลงนั้นเท่าที่เข้าใจนะก็พูดถึงชีวิตที่เชื่อมโยงกับทั้งอดีตและอนาคตที่มองไม่เห็นบทเรียนชีวิตต่างๆในสังคมมนุษย์นั้นทำให้ทุกพื้นที่ไม่เหลือพื้นที่กับเหตุผลอีกต่อไปเราใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากเหลือเกินแต่ในที่สุดพรุ่งนี้ก็จะมาถึงเร็วๆนี้
คุณมีกุญแจวิเศษนั้นอยู่แล้วนี่ฉันขอฝากการตัดสินใจราวกับเทพเจ้านั้นไว้ที่เธอเลยนะก็แปลแบบคร่าวๆนะครับในเวอร์ชั่นของละครได้ประมาณนี้เพราะว่าตัวเต็มมันยังไม่ออกมานะครับซึ่งใครฟังคำแปลแล้วไม่เข้าใจก็ไม่แปลกครับเพราะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันยิ่งไปกว่านั้นคนญี่ปุ่นเองก็บอกว่ากูก็ไม่เข้าใจครับซึ่งนอกจากเพลงแล้วครับตัวฉากเปิดซึ่งเป็นเพลงนี้ประกอบนะมันเป็นผลงานการสร้าง Special Effect ของคุณเรวาคุอิไดเรคเตอร์ชื่อดังนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่ามันเป็นฉากที่มีน้องมิโอะนางเอกของเรื่องเดินอยู่คนเดียวครับในฉากที่เป็น Special Effect ซึ่งถ้าถามว่ามันเป็นเพลงแล้วก็ MV ที่เจ๋งไหมผมต้องบอกว่าเฮ้ยมันเจ๋งนะมันโคตรเจ๋งเลยนะครับแต่มันก็เกิดคำถามขึ้นมามากมายว่าและไอความเจ๋งตรงเนี้ยมันเข้ากับเนื้อเรื่องอันปังไหมมันเข้ากับอันปังตรงไหนคือนอกจากเนื้อเพลงเนี่ยจะต้องตีความเยอะมากพูดง่ายๆว่าฟังยากนะครับฟังไม่รู้เรื่องประมาณนั้นแหละไม่รู้ว่าจะสื่อถึงอะไรยิ่งมาฟังในตอนเช้าๆที่มันแบบเพิ่งตื่นนอนเนี่ยมันยิ่งดูไม่เหมาะเลยมันน่าจะเป็นอะไรที่ย่อยง่ายกว่านี้หน่อยที่สำคัญก็คือเขาบอกกันว่านอกจากเพลงแล้ว MV ก็ไม่ได้เข้ากันเลยครับคือมันสวยนะแต่ว่าน้องมิโอะทำไมต้องใส่ชุดแบบสมัยใหม่ทั้งที่ในเรื่องอ่ะมันย้อนยุคไงจะมีอะไรที่เกี่ยวกับอันปังหน่อยก็มีแค่ฉากจบที่มีรูปอันปังแมนขึ้นมาแค่นั้นแหละเดี๋ยวจะขออ่านคอมเมนต์ของแฟนๆชาวญี่ปุ่นที่มีปัญหากับเพลงประกอบเรื่องนี้แปลมาแบบตรงๆเลยนะไม่ได้ใส่ไข่นะครับขอโทษแฟนของรัดวิมด้วยนะแต่ว่าฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกว่าการฟังเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครตอนเช้าเนี่ยมันช่างยากลำบากเหลือเกินสิ่งที่ฉันอยากจะบ่นเพียงอย่างเดียวก็คือเพลงประกอบของรัดวิมมันไม่เข้ากับเนื้อเรื่องเลยแต่ว่านี่มันก็เป็นเพียงแค่ตอนแรกถ้าฟังไปเรื่อยๆมันก็อาจจะโอเคขึ้นก็ได้มั้งนะฉันว่ามันมีความผิดปกติกับเพลงประกอบแล้วแหละไม่ได้บอกว่ารัดวิมไม่ดีนะแต่ว่าฉันฟังเนื้อร้องไม่เข้าใจเลยต่างจากละครเช้าเรื่องอื่นๆที่เพลงมันฟังง่ายเข้าใจง่ายเสียงร้องมันสูงเกินไปสำหรับเวลา 8 โมงเช้าหรือเปล่านะผมได้ยินครั้งแรกก็นึกว่าเพลงต่างชาติหรือเปล่าเพราะฟังเนื้อร้องไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ว่า NHK นั้นใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกเพลงฉันว่ามันเป็นเพลงประกอบที่ฟังไปครึ่งปีก็ไม่ติดหูหรอกเพลงมันน่ารำคาญมากแม้จะอ่านเนื้อเพลงแล้วแต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีผมไม่รู้จักเพลงของวงนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเพลงในตอนเช้ามันควรจะทำให้สดชื่นหรือเปล่าแต่เพลงนี้ไม่ทำให้รู้สึกเป็นแบบนั้นเลยผมชอบละครเรื่องนี้แต่นี่เป็นสิ่งเดียวที่ไม่เข้าพวกเลยครับฉันว่าเอาเพลงนิ้วโป้งยู่ไหนนิ้วโป้งยู่ไหนมาเป็นเพลงประกอบยังจะเข้าท่ากว่าอีกนะผมรู้สึกว่าตื่นมาแล้วมันทำให้ชีวิตวุ่นวายหดหู่ตั้งแต่เช้าเลยเพลงมันดีนะแต่ไม่ใช่เพลงที่อยากฟังทุกๆเช้าอ่ะบอกตรงๆว่าพอเพลงนี้ขึ้นมาผมต้องปิดเสียงเลยครับอย่าว่าแต่เด็กจะไม่เข้าใจเลยครูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาจริงปะเพลงก่อนหน้านู้นของเคนชิโยเนสึมันก็ฟังยากแต่มันก็ยังโอเคเพลงเรื่องก่อนของบีสมันก็โคตรเจ๋งนะแต่เพลงของเรื่องนี้มันแย่ที่สุดเลยตอนแรกนึกว่าเป็นเพลงของโฆษณาอื่นของช่องเข้ามาแทรกซะอีกครับอะไรประมาณนี้ครับจริงๆยังมีอีกเยอะแต่ว่าเอาเป็นว่ายับครับกระแสส่วนใหญ่คือเทมาทางนี้ไปหมดแต่ถ้าถามว่ายังมีคอมเมนต์กลางๆหรือว่าคอมเมนต์ที่ชื่นชอบเพลงนี้บ้างไหมก็ต้องบอกว่ามีนะครับถึงจะมีน้อยแต่ก็ถือว่ามีเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลของฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าเพื่อความยุติธรรมนะครับฉันไม่ได้สนใจในความไม่ลงตัวนี้หรอกแต่ว่าฉันมองหาเพลงที่จะฉีกแนวจากเพลงอาซาโดระเดิมๆมานานแล้วผมก็ชอบนะที่รัดวิมทำให้มันไม่เหมือนเพลงละครเช้าเลยเนื้อหาของเรื่องต่างหากที่สำคัญที่สุดเฮ้ยคนที่บอกว่าไม่ชอบอ่ะพี่ลองรีเสียงลงนิดนึงสิมันอาจจะดีก็ได้นะผมว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับการร้องคาราโอเกะครับแต่ว่าพอฟังแล้วก็รู้สึกว่าเช้าวันใหม่มันเริ่มต้นขึ้นแล้วจริงๆผมรู้สึกขำที่หลายคนบอกว่าเพลงนี้นั้นเป็นเพลงที่เข้าใจยากที่สุดในประวัติศาสตร์ละครเช้าแต่ในฐานะของคนที่เป็นแฟนรัดวิมอย่างผมก็เข้าใจได้ทันทีว่ามันมีความหมายประมาณนี้นะเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าแล้วก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดครับว่าคอมเมนต์ไม่ชอบเนี่ยเยอะกว่าคอมเมนต์ที่ชอบหลายเท่าตัวเลยทีเดียวซึ่งเรื่องนี้แม้แต่นักวิชาการในญี่ปุ่นก็ออกมาพูดถึงมันในนิตยสารสปานะครับโดยเขาคิดว่าที่เพลงนี้มันดูไม่เข้ากับเรื่องเลยมันเป็นเพราะว่าแนวคิดของคุณโนดะแห่งแรดวิมผู้เขียนเพลงนี้กับวิธีคิดของอาจารย์ทาคาชิยานาเซะผู้เขียนอันปังแมนนั้นมันช่างแตกต่างกันเขาใช้คำว่าราวกับน้ำและน้ำมันครับเมื่อคนได้ยินว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของอาจารย์ยานาเซะกับภรรยาภาพที่ผุดขึ้นมาในใจของทุกคนก็คือความเข้าใจง่ายเหมือนกับเพลงมาร์ชอันปังแมนซึ่งเป็นเพลงคีย์เมเจอร์ที่ฟังแล้วสดใสฟังได้ตั้งแต่เด็กยันคนแก่ในขณะที่เพลงเปิดของเรื่องนี้มันกลับเป็นเพลงคีย์ไมเนอร์ที่ดูแบบมนๆแถมพรั่งพรูด้วยศัพท์หรูหราออกมาเยอะมากจนยากเกินที่จะทำความเข้าใจได้ในทันทีและมันเป็นการพัฒนาที่ตรงข้ามกับความเป็นอันปังแมนที่ทุกเพศทุกวัยเข้าถึงได้เพลงทามาโมโนะนั้นมันเป็นสไตล์ที่คุ้นเคยของโนดะและเขาก็ถ่ายทอดบุคลิกของตัวเองออกมาได้อย่างไม่มีที่ติแต่ไม่ใช่กับการถ่ายทอดบุคลิกของอาจารย์ยานาเซะออกมาเพลงเปิดนั้นมันควรอุ่นเครื่องเพื่อเข้าสู่ละคร
แต่เพลงนี้มันกลับกลายเป็นว่าพอได้ยินแล้วคนดูกลับหลงทางไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรโอ้โหเรียกว่านิตยสารผู้เชี่ยวชาญก็สับเละเลยเหมือนกันนะครับโดยส่วนตัวของผมที่ติดตามผลงานของ RADWIMPS มาโดยตลอดพอฟังเพลงนี้ครั้งแรกก็รู้สึกอึ้งไปเหมือนกันนะคือผมว่ามันจะเป็นเพลงที่เจ๋งเลยทีเดียวถ้าได้ฟังมันในฐานะของซิงเกิล RADWIMPS ก่อนนะมันน่าจะขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในเพลงโปรดของผมได้เลยครับแต่เพราะว่าเพลงนี้มันออกมาครั้งแรกในฐานะของเพลงเปิดอันปังผมฟังครั้งแรกก็รู้สึกตั้งแต่แรกไม่ต่างกับคนอื่นครับว่ามันดูไม่ค่อยเข้ากับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ไม่เข้ากันเลยแหละนะคือเพลงก็ดูงงๆอยู่แล้ว MV มันก็ยิ่งงงไปใหญ่เพราะมันดูไม่เกี่ยวกับละครเลยอะโอเคน้องพี่โอน่ารักไม่มีข้อติครับแต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีอะทำไมถึงต้องแต่งตัวเป็นแบบสมัยใหม่อะพยายามจะโยงความล้ำนี้กับเรื่องอันปังแต่ว่ามันก็ยังงงๆอยู่นะครับถ้าถามว่ามันเป็นความผิดของ RADWIMPS ไหมก็ต้องบอกว่าเพลงนี้มันเป็นซิกเนเจอร์นะมีสไตล์ของ RADWIMPS ที่ชัดเจนมากนะครับผมว่าถ้าคุณเลือกใครมาทำเพลงประกอบอ่ะคุณก็ต้องคาดหวังสไตล์ของศิลปินคนนั้นจริงไหมครับถ้าเกิดคุณเชิญ X Japan มาทั้งวงมาทำเพลงอ่ะคุณจะไปคาดหวังให้เขาทำเพลงแบบไหมไทยหัวใจศิลป์ก็คงไม่ได้นะ RADWIMPS ถูกจ้างให้มาทำเพลงนี้เขาก็คงต้องใส่ความเป็นตัวตนของเขาเข้ามาครับจะให้มาทำเพลงที่แบบโอ้เข้าใจง่ายๆอะไรเงี้ยมันก็จะเสียความเป็นตัวตนของ RADWIMPS ไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับความไม่เข้ากับละครณตอนนี้มันก็เป็นเรื่องจริงที่หลายๆคนสัมผัสได้นะครับแต่ถ้าว่าผมว่ามันก็ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องอะนะเรายังไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องนั้นมันจะดำเนินไปทางไหนมันอาจจะเข้ากับเพลงนี้ในสักวันหนึ่งก็เป็นได้แล้วถ้าวันหนึ่งเนื้อเรื่องมันนำไปสู่จุดที่ทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยทั้งเพลงและ MV ตัวเนี้ยมันเข้ากับเนื้อเรื่องได้เลยว่ะผมว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆนะครับแต่ตราบใดที่วันนั้นยังไม่มาถึงณขณะนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเพลงที่ยังไม่เข้ากับละครจริงๆนั่นแหละศิลปินที่ดีศิลปินที่เก่งศิลปินที่มีตัวตนของตัวเองที่เป็นเอกลักษณ์เป็นลายเซ็นชัดเจนมากเกินไปก็อาจไม่ได้เหมาะกับงานทุกงานนะครับนี่ก็อาจจะเป็นบทสรุปของเพลงนี้ณขณะนี้นะแต่ถ้าหลังจากวันที่18ที่เขาปล่อยเพลงเวอร์ชันเต็มออกมาของฝั่ง RADWIMPS แล้วความรู้สึกของผมนั้นอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกครับเพลงมันไม่ได้แย่นะมันเป็นเพลงที่ดีด้วยซ้ำถ้าตัดความที่ว่ามันเป็นเพลงประกอบอันปังออกไปผมว่าผมค่อนข้างชอบเพลงนี้เลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรอยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้และชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกดสมาชิกกดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้เพลงธรรมาโมโนของ RADWIMPS นั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าบทเรียนชีวิตต่างๆในสังคมมนุษย์ทำให้ทุกพื้นที่ไม่เหลือที่ให้กับเหตุผลอีกต่อไปเราใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากเหลือเกินแต่สุดท้ายในที่สุดพรุ่งนี้นั้นก็จะมาถึงในเร็วๆนี้สำหรับวันนี้จากกับเลยแล้วกันครับบายบายอันปังแมนชีวิตของเราพอใจแล้ว